Coffee Drip Series ของร้านนิทานจากน้องตาต้ายังไม่จบนะคะ คราวนี้เป็น Giant Secret อันนี้เป็น Medium Roast คั่วกลางนะคะตาต้าส่งมาให้หลายซองจึงอันนี้แก้วแรกที่ดิบนะคะแล้วอันนี้ก็คือแก้วที่สองนี่ดู เดี๋ยวเรามาผสมกาแฟเข้าด้วยกันรสชาติก็โอเคนะคะถ้าผสมประมาณนี้เกือบเต็มแก้วนะไม่รู้เห็นแล้วว่าก็ประมาณน่าจะ250 ซีซีได้ชื่นใจจะไปวัดความดันก่อนนะ